อันเรือดีพายดีย่อมขี่ข้าม อย่าเอาเรือรั่วน้ำมาข้ามขี่ การบ้านการเมืองเรื่องดีๆ อย่าให้คนอับปรีมาทำงาน สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม สวัสดีค่ะพี่ดร.ศรีวิชัยค่ะสวัสดีครัพบกันในรายการคุยสบายกับเดือนแก้วทางพีพูดทีวีของเรานะคะเสาร์อาทิตย์ 7:30 นาทีทุกเสาร์อาทิตย์ค่ะอาจจะมีการรีรันกลางคืนก็ได้แพร่ภาพจานดาวเทียมนะคะทั่วโลกค่ะพี่ดร.เราคุยกันเรื่องส่วนมากเรื่องร้อนระอุฝากท่านผู้ชมในระยะนี้เอาตามเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์บ้านเมืองไป เพราะว่ามีพรรคการเมืองหลายพรรคเข้าไปกระทบเท้าเข้าไปจดแจ้งพรรคค่ะหลายหน้าหลายตาทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ฮะทั้งความขัดแย้งทางโซเชียลเยอะเหมือนกันนะโต้ตอบกันเนาะเยอะกระแสคนนู้นคนนี้ใครจะเป็นหัวหน้าพรรคใครจะเป็นใหญ่ใครจะเป็นพรรครัฐบาลมีพรรคทหารไหมใครจะสนับสนุนใครมีนักการเมืองบางคนประกาศว่าไม่ลงการเมืองแล้วแต่จะขอสนับสนุนคนนู้นคนนี้ก็หลายพรรคมีพรรคก็บอกเลิกเล่นการเมืองมาเป็นนักต่อสู้มีใครเลือกชื่อพรรคโกหกบ้างไหมหรือว่าโดยความเข้าใจของประชาชนก็มีไม่ต้องตั้งชื่อบางคนพูดเป็ดเดินมาจนเป็ดกลายเป็นหมาก็มีพูดให้คนเชื่อจริงๆถ้าถือว่าถ้าสัตว์ซื่อสัตย์นะแล้วกำลังคิดว่าตัวเองจะโกหกก็ตั้งชื่อพรรคโกหกเลยตั้งพรรคโกหกไม่เลยแปลกดีนะเหมือนร้านอาหารชื่อแปลกๆอ่ะชื่อหยาบๆบางคนเข้าไปกินก็มีนะดร.ก็แปลกนะผมจำก่อนนี้ได้แล้วเสียสินสงวนศักดิ์ไว้วงหงเสียศักดิ์สู้ประสงค์สิ่งรู้เสียรู้เร่งดำรงความสัตย์ไว้นาเสียสัตย์อย่าเสียสู้ชีพมวยมรณาเยี่ยมเห็นไหมลองแปลความหมายตัวนี้สิพี่ดร.มันเป๊ะอยู่แล้วพวกลูกเสือนี่ต้องรู้ดีลืมไปพี่ดร.ก็เป็นถึงอาจารย์สอนมหาลัยจุฬาลงกรณ์แต่คราวนี้เรากำลังคิดว่าทำไมอันดับหนึ่งของเมืองไทยโครงการพวกนี้มันไม่ค่อยมาไม่ค่อยแพร่ไม่ค่อยตีแผ่ให้สังคมได้รู้ตอนนี้มันมีกระแสอะไรล่ะย้อนยุคอ่ะมันน่าจะเอาโครงการที่มีน่าจะเอาโครงการที่มีค่ามาพูดนะมาพูดมาเรื่องแก้วชอบมากสมัยก่อนนะก่อนจะร้องเพลงมีกลอนลำนำซะก่อนลำนำกลอนเพลงรักฟังแล้วเพลินคือมันคล้องจองอ่ะฟังแล้วมันน่าฟังอ่ะเพลงไทยสมัยก่อนพี่ดร.ฟังแล้วมันคล้องจองไอ้ตัวอักษรน่ะมันเป็นกลอนที่มันคล้องจองฟังแล้วไพเราะเพราะพิงมากไม่เหมือนเพลงสมัยทุกวันนี้พูด2-3 คำก็เป็นเพลงแล้ว สมัยก่อนนี่มันต้องอักษรสัมผัสกันเป็นกลอน8กลอนกาบยาดี11เนาะพี่ดร.ฟังแล้วไพเราะเพราะพิงมากแต่ทุกวันนี้เพลงอะไรก็ไม่รู้พูด2-3 คำก็เป็นเพลงพี่ดร.อะไรนะพูดใหม่สิเสียสินสงวนศักดิ์ไว้วงหงเสียศักดิ์สู้ประสงค์สิ่งรู้เสียรู้เร่งดำรงความสัตย์ไว้นาเสียสัตย์อย่าเสียสู้ชีพมวยมรณาใช่เห็นไหมเสียทรัพย์สินยังไงก็สงวนศักดิ์ไว้อย่างเช่นหงเหมือนกับว่าดำรงศักดิ์ศรีไว้ก่อนเสียศักดิ์สู้ประสงค์สิ่งรู้บางทีเราก็ต้องยอมลดศักดิ์ศรีเพื่อที่จะรู้ก็คือก้มหัวให้กับผู้น้อยนั่นแหละบางทีเขารู้กับเราไม่ใช่ว่าโอ้โหเป็นน้ำเต็มแก้วไม่ยอมรับฟังใครเลยอันนี้ก็ไม่ไหวเนาะแต่เขาต้องบอกต้องยอมลดศักดิ์ศรีลงมาเพื่อที่จะรู้เสียรู้เร่งดำรงความสัตย์ไว้นาเสียรู้แล้วก็เราก็ต้องดำรงความสัตย์ไว้ไม่ใช่ว่าโอ้โหอะไรก็บ้านเมืองมันอะไรคือความจริงไม่รู้เลยเพราะอะไรมันไม่แต่เรื่องโกหกเหมือนพี่ดร.ว่า
พักโกหก เสียสัตว์อย่าเสียสู้ชีพมวยมรณาเสียสัตว์อย่าเสียสู้ชีพมวยมรณาคือถ้าเสียสัตว์แล้วชีวิตคนก็ไม่มีความหมายแล้วไม่มีความหมายแล้วอยู่ไปก็เหมือนตายแล้วเหมือนตายทั้งเป็นอ่ะก็สมัยก่อนก็มีนะเป็นกลอนที่ลึกซึ้งมากพวกคนญี่ปุ่นเนี่ยคว้านท้องตัวเองเวลาอะไรอย่างเงี้ยญี่ปุ่นเขาสำนึกผิดทำอะไรผิดฮาราคิริทำอะไรแล้วก็เขาเรียกอะไรนะฮาราคิริเห็นไหมนั่นคือความรับผิดชอบหรือแบบไทยก็คงเป็นพันท้ายนรสิงห์แต่พันท้ายนรสิงห์ก็คือแม้กระทั่งพระมหากษัตริย์ตั้งศาลเพียงตาให้ก็ไม่ยอมใช่ไหมนั่นคือเป็นคนรับผิดชอบรับผิดชอบในหน้าที่รับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำไปนั่นคือเป็นเรื่องจริงที่เราควรจะมาตีแผ่ให้ท่านผู้ชมเลยรับฟังส่วนของสื่อนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญกลอนเนี่ยอยากให้อนุรักษ์ไว้จริงมีเรียนตามโรงเรียนมีแต่สื่อไม่ค่อยมีสังเกตไหมพี่ดร.ตามโรงเรียนมีแต่นักเรียนพอออกจากโรงเรียนเขาก็ไม่เอาไปพูดแหละเพราะอะไรก็ไม่ไปพูดเรื่องกลอนแล้วมีแต่สื่อเราอะต้องทำเป็นตัวอย่างเพราะสื่อตีแผ่ไปถึงต่างประเทศใช่ไหมคะพี่ดร.ไม่ใช่ว่าเฉพาะในโรงเรียนอย่างเดียวมันต้องมีทุกภาคส่วนภาครัฐให้ความรู้กับประชาชนค่ะเขาให้กำเนิดเราก็ไม่ใช่ดังให้ทานนะเห็นไหมกฎธรรมดาท่านว่าเป็นของไม่อัศจรรย์อันนี้เขาเปรียบเทียบระหว่างครูกับนักเรียนว่าพ่อแม่ให้กำเนิดเราครูนี่ยังเป็นที่น่าอัศจรรย์นะบางทีนี่เชื่อครูมากกว่าพ่อแม่อีกเพราะครูเป็นปูชนียบุคคลที่นักเรียนเคารพนับถือนะยิ่งสมัยก่อนเดือนแก้วจำได้เนาะสมัยก่อนโอ้โหใครเป็นครูนี่ชาวบ้านเคารพนับถือมากเหมือนคุณพ่อเดือนแก้วเป็นครูนี่เนาะเวลาวัฒนธรรมสมัยบ้านนอกสมัยชนบทสมัยก่อนเจ็บไข้ได้ป่วยยังเอามาให้พ่อมาเป่ากระหม่อมเลยเป่าแบบเนี้ยหายมันเหมือนความเชื่อพี่ดร.เหมือนจิตวิทยาเหมือนความเชื่อมันมีอย่างผีปอบเข้าอย่างงี้ไอชนบทตะก่อนมันจะมีผีปอบนะเพราะว่าถือผีกันแถวบ้านเดือนแก้วนี่ถือผีถือผู้ไทยกันก็เวลานั้นจะมีคนป่วยแล้วก็เพ้อว่าผีปอบเข้าอะไรอย่างงี้แล้วเขาต้องมาเรียกพ่อเดือนแก้วไปนะคะคุณพ่อเป็นครูนี่ไปถึงได้ยินเสียงแค่นั้นแหละผีปอบออกเลยที่แรกผีปอบเข้าจะเป็นจนตายจริงๆมันเป็นอย่างนั้นไม่รู้เป็นความเชื่อเป็นเหมือนกับว่าเป็นกำลังใจเป็นความเชื่อของเขาอะแต่บางครั้งมันเหมือนจริงเลยนะเป็นพิสูจน์ไม่ได้มองไม่เห็นแต่มันจับโต้มันเห็นได้อะมันเห็นผลน่ะบางทีก้างปลาอย่างนี้พี่ดร.ก้างปลาติดคออย่างนี้แต่ก่อนไม่มีหมอหรอกไม่มีคลินิกหมอไม่มีอะไรเรือนแก้วเด็กๆอ่ะแค่เป่ามนเอาน้ำให้กินแล้วอันนี้คอหน่อยกินเข้าไปปุ๊บหายก้างปลาหลุดจากคอเลยเป็นซะอย่างนั้นปกติเขาให้กินข้าวก้อนโตแล้วก็กินข้าวเหนียวค่ะนี่คือสิ่งที่มันบางครั้งมันต้องความเป็นครูนี่มันใกล้ชิดไม่ใช่เป็นเฉพาะอยู่ที่โรงเรียนหรืออยู่ที่มหาลัยต้องให้ความใกล้ชิดกับชาวบ้านให้ความอบอุ่นอยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นเหมือนสมัยก่อนบ้านวัดโรงเรียนบวรสัมพันธ์กันนะคะอย่าเจริญแต่วัตถุแต่ด้านจิตใจมันกลับต่ำลงอย่างนี้มันไม่น่าเป็นไปได้เดี๋ยวนี้เห็นไหมเหมือนเรือนแก้วว่าเลยวัดเยอะมากแต่ละจังหวัดมีวัดเท่าไหร่แต่โสเภณีมากกว่าพระสงฆ์อีกมันเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยซ่องนี่ไม่มีครับเพราะผิดกฎหมายแต่โสเภณีทำไมเยอะจังเพราะอะไรแถมมีการเก็บสวยโสเภณีอีกนะเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเพราะการค้ามนุษย์ก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วแต่มันเกิดขึ้นยังกระโดดเห็ดเดี๋ยวนี้ยิ่งแถวบ้านเรือนแก้วสาวเราไม่อยากทำงานแล้วไม่อยากทำงานหนักมาขายตัวอย่างเดียวพูดตรงๆนี่แหละอันนี้เราพูดตามหลักความจริงโอ้โหมันเกิดขึ้นแบบประเทศไทยเราเกิดอะไรขึ้นเมืองพุทธซ่องบ่อนการพนันที่ว่าต้องห้ามก็เยอะใช่ไหมดอก110ดอกเบี้ยเต็มไปหมดแต่มาแต่เมืองเอารัดเอาเปรียบคนลำบากฉวยโอกาสมีเยอะมากเจ้าหน้าที่ก็เห็น
แต่ไม่ดำเนินการ ไม่ทำอะไรทั้งนั้น นี่คือมัน เห็น เกิด ว่าไม่ ขึ้น เข้า ใน ใจ บ้านเมือง ที่บ้านเรือนแก้วก็มี เยอะ การต่อสู้ทางการเมืองบางทีเราต่อสู้เพียงลำพัง เจ้าหน้าที่รัฐ แล้ว ไปรวบ ที่มุกดาหารนี่มีผู้แทนได้กี่คน 2 คน 2 เขตค่ะ คนแรกชื่ออะไร โอ้ก็ไม่อยากเอ่ยชื่อถึง คือเรือนแก้วนี่สนใจการเมืองค่ะ สนใจการเมืองมาก ก็ปี 2538 ก็ลงสมัครสมาชิกสภาจังหวัดคือสจนั่นแหละก็ลงมีผู้หญิงคนเดียวแหละที่ลงตอนนั้น แล้วผู้ชายมีแต่นักการเมืองมีแต่ระดับบิ๊กๆอายุอาวุโสโปรยหมดแล้ว รุ่นพ่อเราอย่างนั้นไอเราก็อายุนิดเดียวตอนนั้นอายุ 30 นิดๆ31 ก็ไปลงการเมืองก็ไปชอบพี่ดร.ต่อมาก็ยังมาเล่นสมาชิกอบต.อีกอบต.เงินค่าตอบแทนแถวบ้านเรือนแก้วนะ500 บาทดูสิทำอะไรได้500 บาทเสร็จก็ลงสมาชิกอบต.เลือกตั้งนี่แหละครั้งแรกเลยปี40จำได้2540ค่าตอบแทนแค่500 บาทเพราะว่าเขาไม่เรียกเงินเดือนนะพี่ดร.เขาเรียกค่าตอบแทนเก็บจากภาษีในท้องเดือนละ500 บาทเอาเก็บจากภาษีท้องที่เราไม่มีรายได้อะไรอ่ะก็ได้แค่500 บาทได้เล็กๆน้อยๆจากร้านค้าจุกๆจิกๆก็มาประเมินเป็นค่าตอบแทนก็ได้500 บาทเท่านั้นเดี๋ยวแก้วก็ไปพัฒนานะก็มีตลาดมีอะไรขึ้นมาเดี๋ยวนี้ก็ได้หลายพันบาทแล้วมันก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆพัฒนาท้องถิ่นเดี๋ยวนี้เห็นว่าจะยุบอบตนี่โอ้สั่งยุบจริงๆก็เป็นองค์กรท้องถิ่นเป็นสถาบันการเมืองท้องถิ่นที่ใกล้ชิดประชาชนที่สุดคืออบต.เทศบาลอย่างเงี้ยแต่เขาเห็นว่าไม่มีความสำคัญแต่แล้วเขตได้ยังเนี่ยเขตได้ยังโอ้ไม่เขตค่ะชอบมากค่ะฉันอยากรับใช้ประชาชนนะคะแต่ก่อนเขียนป้ายอย่างเลยใช้สติแก้ปัญหาใช้ปัญญาพัฒนาประชาธิปไตยป้ายเองเลยแต่ก่อนโอ้โหเท่มากค่าตอบแทน500 บาทโอ้เลี้ยงเบียร์เพื่อนแป๊บเดียวหมดละอยากเลี้ยงหมดเพื่อนขอเลี้ยงข้าวโดยเรือนแก้วแต่เรือนแก้วตอนนั้นทำร้านอาหารอยู่ก็เลยโอเคเอาเราไม่ได้หวังไปประโยชน์ตรงนั้นเราทำเพื่อประชาชนอยากให้บ้านเมืองมีตัวแทนที่มีความจริงใจให้กับประชาชนจริงๆก็ชอบก็ผิดหวังก็อยากลงรับสมัครเลือกตั้งหลายครั้งแล้วอยากเป็นตัวแทนประชาชนแต่หลายสิ่งหลายอย่างมันไม่ผ่านเราก็ไม่เป็นไรแต่แกก็คิดว่าก็เป็นความสามารถพิเศษนะสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็ไม่ง่ายก็ไม่ง่ายเป็นข้าราชการการเมืองก็เป็นมันก็คงมีจุดที่จะต้องจับชีพจรให้ถูกยังมีคนนี่ออกสื่อทีวีนี่มาว่าเรือนแก้วนี่แอบอ้างไปพรรคการเมืองใหญ่แอบอ้างว่าตัวเองเป็นนักการเมืองอย่างงู้นนี้แอบอ้างเนี่ยพูดสื่อพูดออกมาเลยนะแล้วไอ้คนที่มันพูดอีกนอกจากสื่อแล้วอีกคนที่มันพูดออกสื่อเรือนแก้วบอกดำเนินคดีไปแล้วบอกไม่ได้แอบอ้างครับเรือนแก้วมีตำแหน่งทางการเมืองในอดีตจริงแต่ก็ไม่เคยไปแอบอ้างหากินแอบอ้างไม่ได้หรอกครับทุกวันนี้คนมันไม่โง่ที่จะทำอย่างนั้นนะคะแต่ตำแหน่งทางการเมืองก็เคยมีเป็นข้าราชการการเมืองประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งโดยคณะรัฐมนตรีผ่านคณะรัฐมนตรีผ่านครม.เสร็จแล้วนายกก็แต่งตั้งมาอีกทีหนึ่งเราเคยมีตำแหน่งตรงนั้น แต่เราไม่ได้เคยว่าเอาตำแหน่งเราไปแอบอ้างตรงนั้นแต่สื่อมาออกโจมตีแล้วแกก็แจ้งจับไปแล้วแจ้งดำเนินคดีไปแล้วว่ากันไปตามคดีนี่คือสื่อทำให้เราตกเป็นจำเลยทางสังคมมันเป็นอย่างนี้เมืองไทยเราแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นชั้นเชิงทางการเมืองหรือเปล่าหลายคนพอเรือนแก้วเข้าไปในเฟซแอดมินบอกมาหรือพูดเรื่องการเมืองหรือเปล่ามันไม่พูดเรื่องการเมืองหรือพูดเรื่องอะไรพูดแต่เรื่องการกินอย่างเดียวคนมันกินอยู่แล้วทำไมประชาชนมันด้อยปัญญาขนาดนั้นเหรอทำกินต้องมาสอนกันกินด้วยเหรอมันกินมันเกิดขึ้นมามันก็กินเป็นเลยใช่ไหมพี่ดร.เด็กเอามือมันก็กินเป็นแล้วทำไมต้องมาสอนเรื่องการกินกันด้วยอย่างเรือนแก้วยิ่งทำอาหารเก่งเลยยังไม่สอนการทำอาหารเลยแต่สนใจการเมืองนี่สนใจมากนิ่งดูได้ไม่ได้เลย
ถ้าเห็นบ้านเมืองไม่สงบต้องออกมาทันที ต้องออกมาทันที ต้องออกมาต่อสู้ทันทีทางการเมือง ทั้ง ทั้งได้รับเชิญและไม่ได้รับเชิญ ไม่ได้รับเชิญค่ะ มาด้วยใจจริง ๆ เสือกเลยล่ะ เพราะมาด้วยใจ เพราะชีวิตต่อสู้ทางการเมืองมาตลอดให้มันรู้ไปว่าบ้านเมืองมันไม่มีขื่อมีแปรบ้านเมืองไม่มีกฎกติกาเราต้องอยากให้เป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วนี่ที่บอกว่าที่มุกดาหารนี่เวียดนามเยอะนี่เราจะประกาศอิสรภาพได้ไหม โอ้เขาเป็นคนไทยไปหมดแล้ว อ๋อ สมัยท่านนายกบรรหารให้บัตรเขาไปแล้ว เหรอ เขาเป็นคนไทยมีสิทธิ์เท่าคนไทยทุกอย่าง ซื้อที่ดิน ประเทศไทยแต่ก่อนไม่มีสิทธิ์ซื้อนะคะ แต่ก่อนเขาอยู่กระต๊อบกันเช่าที่ดินคนไทยอยู่ ตอนนี้เขามีสิทธิ์ซื้อเขาซื้อหมดแล้ว ซื้อมาแล้ว ว่าก็ต้องยอมรับนะเพราะว่าเราให้บัตรประชาชนเขาไปแล้วเขาก็เป็นคนไทย ไปเป็นวีรสตรีกู้จังหวัดมุกดาหารไม่ได้แล้ว ค่ะก็อยู่กันมนุษยชาติ อยู่กันก็รักกันเขาก็รักประเทศไทยโอเคแต่ที่พูดขึ้นมาเนี่ยคือคนไทยเราเจ้าของผืนแผ่นดินแท้ๆสู้เขาไม่ได้ทำไมเราสู้เขาไม่ได้ เราเป็นอะไรมันเกิดอะไรขึ้น เรากระตือรือร้นเราพัฒนาตัวเองได้ไหมอะไรประมาณนี้แต่เขาทานผักเยอะนะเขาทานผักเยอะอาจจะเป็นเพราะเราทานข้าวเหนียวมากไปหรือเปล่าที่จริงสมัยเรือนแก้วก็ปลูกผักค่ะปลูกผักคุณพ่อเรือนแก้วเป็นครูนี่สอนนักเรียนปลูกผักเลี้ยงปลาเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่กินตามทำเนี่ยดูแลตัวเองอ่ะสมัยก่อนไม่มีตลาดนะพี่ดร.แต่ปลาตลาดที่มุกดาหารก็โอ้ยจะมาซื้ออะไรสักอย่างก็จะต้องไปตลาดอย่างนั้นเหรอมีรถคันเดียวในหมู่บ้านอย่างเงี้ยในแทบว่าทั้งตำบลทั้งอำเภอก็ว่าได้เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองอ่ะต้องเดือนแก้วนี่เลิกโรงเรียนมานี่ต้องโน่นวิ่งลงทุ่งนาแล้วเหรอถ้าหน้านั่นก็เขาเรียกไปยกยอไปตึกสะดุ้งแล้วต้องไปหาปูหาปลาถ้าหน้าฝนก็ไปใส่เบ็ดใส่อะไรไว้ตอนเช้าก็ไปกู้เบ็ดมาได้ปลามาก็มาดูแลตัวเองดูแลตัวเองทุกอย่างทุกอย่างคือเราต้องดูแลตัวเองหมดทำมาหากินนะก็เลยเดี๋ยวนี้มีร้านสะดวกซื้อก็เลยไม่ต้องได้ทำเลยสิโอ้โหเดี๋ยวนี้ใช้เงินไปหมดเหรอใช้เงินไปหมดแต่ก่อนพ่อแม่เลี้ยงลูก8 คน10 คนเลี้ยงได้เพราะอะไรเพราะลูกก็ช่วยกันทำมาหากินไม่เป็นภาระให้พ่อแม่เดี๋ยวนี้เห็นไหมนักเรียนโอ้โหเรียนอย่างเดียวใช้มือถือใช้รถมอเตอร์ไซค์ใช้รถยนต์เสื้อผ้าหรูหราไม่มีเงินเดือนพ่อแม่ส่งให้เดือนเท่าไหร่15,000โอ้โหคุณจบปริญญาตรี15,000นะคะดูดิเพราะอะไรเพราะสร้างวัฒนธรรมที่ผิดให้ลูกสอนผิดให้ลูกสบายพ่อแม่รังแกสบายเกินพ่อแม่รังแกฉันก็เลยกลายเป็นวัฒนธรรมที่ไม่รู้จักความลำบากจบออกมาจบปริญญาตรีไม่อยากทำอะไรนะถ้าไม่อยากจะมาหยิบจับอะไรช่วยพ่อแม่นะในระหว่างที่ตัวเองตกงานอยู่รอสอบบรรจุสมมุติสอบบรรจุไม่ได้ไม่ทำนาไม่ทำแน่นอนฉันจบปริญญาตรีแล้วนี่ดูถูกอาชีพพ่อแม่อีกต่างหากหาดูไหมว่า ขายควายเขาเลให้คุณเรียนจบไปจำนองที่นาที่ธกส.ให้คุณเดี๋ยวนี้โฉนดไม่ได้อยู่บ้านนะครับอยู่ธกส.เกือบหมดโฉนดไปอยู่ธนาคารหมดมันไม่อยู่ที่บ้านแล้วโฉนดอ่ะหรือไม่ก็ไปอยู่ตึกกับนายทุนโฉนดน่ะมันไม่อยู่กับตัวเองแล้วมันอยู่แต่บ้านต้นโตกลายเป็นหนี้เป็นสินนี่คือสังคมเราเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วเราจะแก้ด้วยวิธีไหนเราต้องมีผู้นำเก่งต้องมีผู้นำว่าจะเอายังไงใช่จะบอกยังไงจะนี่สินภาคสอนประชาชนยังไงครัวเรือนไปถึงไหนแล้วอย่างวัฒนธรรมประชาธิปไตยนี่มาต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยถามว่าพรรคที่เป็นประชาธิปไตยคุณสามัคคีกันไหมคุณเข้าใจคำว่าประชาธิปไตยไหมเคารพสิทธิ์กันไหมเคารพกติกากันไหมบางคนตั้งแต่ครอบครัวยังไม่สามัคคีกันเลยครอบครัวนี่คำว่าประชาธิปไตยเนาะพี่ดร.มันต้องอยู่กันได้บนความเห็นต่างพี่ดร.ชอบอะไรชอบแกงเหลืองเดือนแก้วชอบส้มตำเราก็กินร่วมกันได้รับประทานอาหารร่วมกันได้อยู่คนละภาคอยู่คนละภาษาแต่เราคือคนไทยด้วยกันแล้วก็ต้องอยู่ร่วมกันได้ไม่ใช่คุณมาแบ่งกีฬาสีมาแบ่งพรรคยังแบ่งพวกคุณเห็นต่างอันนี้ดีไหมดีเอาตามคุณ
คุณเรือนแก้วเห็นอย่างนี้ดีไหมดีเอาตามนี้ ก็มารวมกันสิหลายคนหลายความคิดน่ะก็ยิ่งดีใช่ไหมคะพี่ดร.ไม่ใช่คุณมาขัดแย้งมึงต้องเอากับกูมึงต้องคิดไม่ถูกโอ้โหอย่างนี้ไม่เคารพสิทธิ์คนอื่นแล้วขัดกับหลักประชาธิปไตยแล้วอยากให้ทุกคนแล้วถ้าเผื่อว่าก็เปิดให้สมัครพรรคโกหกนี่เข้าไหม เป็นสมาชิกพี่ดร.คิดได้ยังไง คิดได้ยังไงคือมันเห็นจนฝังหัวแล้วจะแบบฝังหัวว่าประเทศไทยมันหลายคนเขียนลงในไลน์กะลาแลนด์นะมันเรียกประเทศตัวเองนะกะลาแลนด์ด้วยอย่างนี้เด็กแก้เลยบอกก็หลายอย่างนะบางทีเดี๋ยวนี้โซเชียลมันสามารถตัดต่อได้มั้ยดูเขาทำได้หมดมึงดูเห็นไหมพี่ดร.เห็นไหมหัวเป็นหน้าคนนักการเมืองชื่อดังเลยแต่ตัวเป็นหมาก็มีทุกเรื่องแก้วเห็นแล้วสมน้ำหน้ามันเลยบางทีคนไม่ตายมันก็ไม่ตายก็มีน่ะการเสพข่าวเห็นไหมทุกอย่างมันต้องวิเคราะห์ข่าวด้วยต้องดูด้วยเร็วๆนี้เร็วๆนี้เห็นมีข่าวหนังสือพิมพ์บอกว่าคุณอะไรอ่ะที่โดนข้อหาอะไรบุกรุกป่าสงวนไม่ใช่บุกรุกสถานที่ราชการน่ะเพิ่งได้รับการประกันตัวอ๋อสงสัยตั้งแต่สมัยนู่นแหละม็อบนั่นแหละเยอะเพิ่งมาดำเนินการเพิ่งมาพวกนี้เขาจะลงรับสมัครเลือกตั้งไหมได้ไหมมันก็ขึ้นอยู่ว่าศาลถึงที่สุดไหมไม่คดีถึงที่สุดไหมถ้าคดีถึงที่สุดถึงขั้นจำคุกก็ออกมาสมัครรับเลือกตั้งไม่ได้อ๋อถ้าคดีถึงที่สุดแล้วอย่างสมมุติว่าถ้าต้องเดี๋ยวมันจะมีศาลชั้นต้นสมมุติถ้าเขาแพ้นี่ก็ไม่มีสิทธิ์แล้วใช่ไหมไม่ใช่สู้ได้ถึงศาลฎีกาอ๋อหมายความว่าถึงศาลฎีกาในระหว่างถ้าเราชั้นต้นแพ้ใช่ไหมคะเราสามารถอุทธรณ์ได้แต่ในช่วงนั้นเราสมัครเป็นผู้แทนได้ไหมได้ค่ะถ้าคดียังไม่ถึงที่สุดต้องดูว่าให้อุทธรณ์ฎีกาไหมอ๋อถ้าถึงฎีกาแล้วไม่ได้ละถ้าถึงฎีกาถึงที่สุดแล้วว่าติดคุกอย่างเงี้ยจำคุกอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ค่ะแต่ถ้าเป็นนักการเมืองนี่มันมีศาลเดียวนะศาลคดีอาญาแผนกผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอันนี้คือมีศาลเดียวเลยไม่มีอุทธรณ์ฎีกาเลยมีศาลเดียวในโลกด้วยประเทศไทยประเทศอื่นไม่มีไอ้นั่นมันกรณีทุจริตไม่ใช่เหรอไอ้นั่นกรณีทุจริตไม่ใช่เหรออันนี้เป็นก็คดีอาญาทุกอย่างที่คดีทุจริตอะไรของนักการเมืองอันนี้เป็นคดีทุจริตด้วยสถานที่ราชการผมไม่รู้ว่ามันถ้าเป็นนักการเมืองก็ต้องไปขึ้นตรงนี้ด้วยขึ้นตรงนี้หมดแล้วถ้าเป็นนักการเมืองนอกจากไม่ใช่นักการเมืองก็ขึ้นศาลอาญาค่ะหรือถ้าเป็นนักการเมืองก็ไม่เกี่ยวกับการเมืองไม่เกี่ยวกับการทุจริตก็เดี๋ยวนี้มันแยกมันมีหลายศาลจนงงไปหมดเดี๋ยวนี้ทั้งศาลปกครองศาลขึ้นมาใหม่อีกศาลในประพฤติทุจริตก็มีอีกศาลอาญาเดินขึ้นเดินลงศาลกันคดีหมิ่นประมาทเนี่ยเยอะแยะเลยแล้วถ้าอย่างเนี้ยอันนี้เยอะมากคดีหมิ่นประมาทอย่างเงี้ยลงเลือกตั้งได้ไหมลงได้ค่ะลงได้ถ้าคดียังไม่ถึงที่สุดเหรอค่ะนอกจากคดีถึงที่สุดหรือโทษขั้นต่ำถึงขั้นละหูโทษอย่างเงี้ยก็สามารถลงได้ก็ดูตามกฎหมายของกฎหมายเลือกตั้งกฎหมายรัฐธรรมนูญดูสิทธิ์กำหนดไว้ผู้เลือกตั้งว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างประกอบไปด้วยอะไรก็ไม่ได้ถ้าขัดก็ไม่ได้เคยเป็นบุคคลล้มละลายเคยอะไรก็ว่ากันไปก็ดูตามคุณสมบัติของผู้สมัครของผู้สมัครค่ะเพราะการต้องคดีนี่บางครั้งอยู่ในระหว่างดำเนินคดีขั้นศาลอย่างนี้ยังไม่ถึงที่สุดก็สามารถลงได้ก็ไม่มีปัญหาค่ะตรงนี้จนคดีจะถึงที่สุดคือศาลฎีกาศาลฎีกาถ้าถึงที่สุดแล้วเราบริสุทธิ์ก็ไม่เป็นไรเขาถึงบอกว่าใครก็แล้วแต่ที่มีเรื่องราวขึ้นมาขั้นชั้นตำรวจสื่อไม่มีสิทธิ์ไปออกเขาถ้ายิ่งเป็นความผิดต่อส่วนตัวไม่มีสิทธิ์คุณจะวิเคราะห์ข่าวได้แต่ไม่ใช่ว่าคุณเป็นผู้พิพากษาเองไปบอกคุณเรือนแก้วทำผิดอย่างงู้นอย่างนี้คุณทำอย่างนี้ได้ไงคุณไปโกงเขาได้ไงคุณไปทำอย่างนี้ได้ไงอันนี้ไม่ได้เลยนะผิดเขาถือว่าหมิ่นประมาทเลย
คุณไม่ใช่ผู้พิพากษาคุณจะไปพูดอย่างนั้นให้เขาเสียหายไม่ได้เขาถือว่าทำลายชื่อเสียงเขาทำให้เขาเสียชื่อเสียงเพราะคดียังไม่ถึงที่สุดเขาก็ไม่มาพูดเพราะเป็นคดีความผิดต่อส่วนตัวไม่เป็นประโยชน์กับประชาชนนอกจากเป็นความผิดอาญาแผ่นดินเหมือนลอตเตอรี่อย่างเงี้ยหรือฆ่าหันศพอย่างนี้ได้ หรือลักทรัพย์อย่างนี้ได้อาญาแผ่นดินรับของโจรอย่างนี้ก็ได้อะไรก็ได้ที่เป็นช่อโกงประชาชนอย่างนี้ก็ได้10 คนขึ้นไปอย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าเป็นช่อโกงธรรมดายักยอกทรัพย์หมิ่นประมาทอะไรอย่างนี้คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะต้องมาโฆษณาเขาทางทีวีหรือว่าทาง Facebook อะไรไม่ได้ทั้งนั้นเพราะว่าผิดทั้งเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่คือพอดีไม่ได้อ่านสื่อนี่ก็ผิดเขาฟ้องคุณได้ฟ้องค่าเสียหายได้ด้วยอย่างในกรณีที่ว่าอย่างในกรณีที่ว่าไปร่วมกันบุกสถานที่ราชการหรือยึดสถานที่ราชการหรือในกรณีที่ไปขัดขวางไม่ให้คนไปเลือกตั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ถ้ามีคดีพวกนี้อยู่เนี่ยยังจะไปสมัครได้ไหมสมัครได้ค่ะ ถ้าเป็นละหูโทษคดีไม่ถึงขั้นติดคุกหรือถ้าติดคุกแล้วก็ดูตามกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายเลือกตั้งอีกทีหนึ่งนะคะว่าจะเป็นอย่างไรเช่นไรนะคะเพราะอันนี้เขาถือว่าเป็นคดีการเยอะมากนะเยอะมากคดีการเมืองแล้วก็นักการเมืองก็พัวพันในคดีพวกนี้หลายคนเยอะมากค่ะเพราะว่าทุกคนมีคดีติดตัวหมดค่ะเพราะอะไรเพราะบ้านเมืองมันระสำระสายมันอยู่ในวังวนแห่งความขัดแย้งค่ะคดีเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดทุกคนโดน5 คดี10 คดีโอ้อย่างนี้โดนแก้วก็โดนค่ะโดนคดีสารกลางบุกรุกบุกรุกทำลายทรัพย์สารกลางแต่จบไปแล้วคดีจบไปแล้วอย่างนี้กันแล้วนานไปแล้วนานมาแล้วนักเรียนนิติศาสตร์ก็ยังไม่พอสิก็จะเปิดได้เปิดสอนได้อีกเรื่องการเมืองบางครั้งเราจะกลัวกฎหมายไม่ได้เพราะมันจะต้องต่อสู้ทางการเมืองจริงๆแล้วสถานที่ราชการถ้าเราเข้าไปโดยบริสุทธิ์เข้าไปหมายความว่ามันเป็นเงินภาษีของเราน่ะภาษีของประชาชนทุกคนมีสิทธิ์เข้าไปตรงนั้นจะเข้าไปทางการเมืองโดยเข้าไปไฮพาร์คไปพูดขอร้องเรียกร้องความเป็นธรรมเหมือนละแก้วเข้าไปอย่างนี้มีสิทธิ์จริงๆตามกฎหมายรัฐธรรมนูญตามกฎหมายทุกอย่างแต่เขาไม่ยอมมาทำไงเจ้าหน้าที่รัฐเขาไม่ยอมเขาหาว่าเราบุกรุกเข้าไปจริงๆละแก้วเข้าไปตั้งเวทีไปขอร้องความเป็นธรรมไปไฮพาร์คไปยื่นหนังสืออันนี้ตามสิทธิ์ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญด้วยเราไม่ผิดแต่เขาว่าเราผิดจะทำไงเขาต่อสู้กันชั้นศาลก็ศาลพิสูจน์ออกมาก็ยังไงก็คืออย่างนั้นก็ถือว่าความผิดละหูโทษอยู่บุกรุกค่ะนอกจากบุกรุกยามวิกาลทำลายทรัพย์ให้เสียทรัพย์จนเหมือนคดีหลายคดีก็เยอะก็เป็นโทษทางอาญาแผ่นดินก็เยอะค่ะถ้าบุกรุกตอนกลางวันนี้ไม่มีปัญหายามวิการกลางวันนี่จะเบากว่าแต่ยามวิการนี่เขาพิสูจน์ว่าเป็นยามวิการก็จะหนักกว่าค่ะคือกฎหมายมันต้องดูค่ะมีทั้งบุกรุกกลางวันบุกรุกยามวิการดูที่เจตนาด้วยพี่ดร.ค่ะคุยกันไปกันมาเรื่องกฎหมายมันนะพี่ดร.พี่ดร.กันนิติศาสตร์อยู่แล้วค่ะก็พอได้แต่ว่ามันยังค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาอีกแล้วพี่ดร.คุยกันไปกันมานะคะเรื่องกฎหมายก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะก็พี่ดร.ก็จบนิติศาสตร์เช่นกันค่ะตัวดิฉันก็นิติศาสตร์โดยไม่ได้ตั้งใจโดยไม่ได้ตั้งใจจบโดยไม่ได้ตั้งใจค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันเรือนแก้วในรายการคุยสบายกับเรือนแก้วกับพี่ดร.ศรีวิชัยต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีครับ